โดยสบายดีเนาะอันนี้มันมีเสียงขวางเด้อพี่น้องเอ๋ยท่านผู้ชมขัวมีเสียงขวางเด้อแซ่บๆอ่อนเส้นมันน้อยๆแล้วก็อ่อนนุ่มดีกินแซ่บดีเนาะไปเตรียมวัตถุดิบเพื่อจะคั่วน้ำกันเลยท่านผู้ชมมันก็จะมีหัวกระเทียมทุบเนาะแล้วก็มีน้ำมันนั่นแหละขาดบ่ได้เนาะแล้วก็มีน้ำตาลทรายเนาะแต่ว่ามื้อนี้เนาะคลิปนี้นะลืมเอาน้ำมันมาถ่ายน้ำโอ้ยขอโทษหลายๆเนาะ มีแป้งนัวเนาะเม็ดน้อยหรือว่าเม็ดใหญ่ก็ได้เนาะแล้วแต่ผู้มักใส่มีเกลือเนาะเกลือโคกสะอาดหรือว่าเกลือเวิร์นคำได้หมดเนาะมีข้าวน้อก็ดีเนาะเพิ่มความนัวความแซ่บเติมอีกเนาะอันนี้ก็ใส่น้ำปลาน้ำซีอิ๊วเนาะแล้วก็มีน้ำละลาน้ำมันลืมเอามาเข้าทายน้ำขอโทษหลายๆ ตั้งหม้อใส่เตาแก๊สเนาะใส่น้ำมันร้อนแล้วก็เอาน้ำตาลทรายแดงนี่ลงไปเนาะเราจะใส่2-3หรือว่า4ตะหลิ่วตัวนั้นก็ได้เนาะแต่ว่ามื้อนี้น้ำตาลหั่นอยากน้อยแน่เนาะลืมไปซื้อกับพี่น้องก็เลยใส่น้อยเนาะปกติจะใส่หลายมันจะเคี่ยวมันจะได้ความสีสันมันแดงๆดีหั้นน่ะเนาะแต่มื้อนี้ก็ได้แล้วแหละได้ส่ำนี้ก็คั่วส่ำนี้เนาะมีส่ำใดก็กินส่ำนั้นท่านผู้ชมเราก็มาคอยคั่วเจียวน้ำตาลนี่แหละเนาะ บ่ให้เฮ็ดไฟแรงหลายยันว่าคนบ่ทันมันสิไหม้สิขมเนาะปัญหามันน่ะนะก็เลยว่าเฮ็ดไฟปานอ่อนหรือว่าปานกลางค่อยๆคั่วไปใจเย็นๆเนาะคั่วให้มันละลายนี่แหละเด้เริ่มละลายแล้วมีน้ำอ้อยมาคั่วก็ดีคือกันเนาะแรงคักเนาะมันแดงอยู่แล้วเดะน้ำอ้อยเนาะอืมอันนี้แม่นใส่น้ำตาลทรายแดงแทนคันว่ามีน้ำอ้อยเป็นก้อนหันมาใส่คั่วก็แรงคักแหละอันนั้นแดงดีเลยเนาะ ค่อยๆค้นขั่วไปเด้อเนาะผักแหน่คนแหน่ไปซะแหละห้ามให้มันไหม้ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกตัวแล้วเฮาก็คนมันตลอดได้นี่ละลายแล้วแตกแล้วเนาะมีแต่ว่าตอนต่อไปมีแต่ว่าเตรียมกระเทียมไว้หั่นแหละเนาะสิเอามาเจียวคันว่าเฮาคั่วน้ำตาลเนาะเหลืองได้ทีแล้วหั่นนะเฮาก็เอากระเทียมลงไป เพราะว่าในระยะที่ว่าเราคั่วกระเทียมเราเห็นว่ามันเหลืองฟูขึ้นมาแล้วเนาะเอากระเทียมลงไปเลยเนาะนี่กระเทียมเราก็ปิดไฟก่อนก็ได้เนาะตอนนี้เนาะปิดเตาแก๊สโลดท่านผู้ชมคั่วให้เจียวกระเทียมให้มันหอมเหลืองแล้วก็เอาน้ำใส่เนาะเทใส่นี่มื้อนี้ใส่น้ำ600มิลลิลิตรเด้อเนาะมีโหลหนึ่งมีเสียงขวางมันอ่อนเนาะบ่ต้องใส่หลายใส่น้ำ600มิลลิลิตรพอแล้วเนาะแล้วก็มาปรุงเนาะใส่คะน้อ น้ำตาลเนาะเราอยากใส่หลายมักหวานหลายก็ใส่หลายเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดรสหวานเด้อใส่แต่ตะหลิ่วเดียวคันว่ามักหวานก็ใส่2หรือว่าใส่3พู้นแหละแล้วก็ใส่แป้งนัวท่านผู้ชมอันนี้เป็นสูตรคนบ่มักหวานเนาะเกลือคันบ่มักเค็มก็บ่ต้องใส่เกลือหลายเด้อเนาะอันนี้มันสิพันกินกับผักเนาะใส่น้ำซีอิ๊ว1บวงน้ำปลาใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อแล้วแต่เนาะอันนี้สิพันกินกับผักหลายๆนะก็เลยว่าใส่แล้วเราก็มาล้างเส้นหมี่เนาะให้มันสะอาดเนาะน้ำสีขุ่นๆแน่ก็ล้างจัก2น้ำหนึ่งเนาะเราสิลงไปตอนนี้แม่นเราสามารถเล็งไฟแรงๆเนาะเราเพราะว่าเราก็ต้องคั่วให้มันเข้าทั่วกันหมดหั้นนะเด้แล้วก็มันช่วงนี้แม่นมันคนได้เด้อเนาะไวได้ช่วงนี้นะเพราะว่าคันว่าคนบ่ทันเบื้องหนึ่งเละเบื้องหนึ่งยังเส้นยังบ่สุกสิบ่ได้เนาะเราต้องคนให้มันสม่ำเสมอแบบนี้เลยเนาะปรุงเอาเด้อมื้อนี้น่ะบ่ได้เฮ็ดสีสันแดงหลายและบ่ได้เฮ็ดหวานเด้อผู้ใดบ่มักหวานก็เฮ็ดกินได้เด้อบางคนก็ว่าโอ้ยย้านน้ำตาลเด้เจ้าก็ปรุงเอาบ่เฮ็ดหวานก็ได้เนาะผู้ใดว่ามักหวานจังใส่หวานหลายหั้นแหละแล้วแต่ความมักเนาะสูตรมันก็แบบนี้แหละคั่วมีบ่ยากลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อแต่ว่ารสชาติถ้าเนาะมักแนวใดก็ปรุงเอาเด้อซิมก่อนเนาะก่อนสิเอาหมี่มาลงหั้นเนาะ ตามนั่นแหละเว้าหลายก็สิว่าบอกหลายว่าคือสอนบ่แม่นเนาะอยากมาแชร์เด้อท่านผู้ชมมาแชร์มาแบ่งปันแจกสูตรคั่วมีเนาะคั่วมีก็มีหลายวิธีดอกมันมีวิธีหนึ่งที่ว่าบ่ได้เอามีมาคั่วแบบนี้เนาะจะจุ่มเนาะเฮ็ดเป็นน้ำฝดบวกๆน้ำหลายๆนะเข้มข้นแล้วก็เอามีจุ่มแล้วก็เอาจุ่มลงแล้วก็มันสุกแล้วก็คีบขึ้นไปใส่ชามไว้ได้คือกันแบบนั้นแต่ว่าแบบนี้แบบคั่วใส่หม้อเนาะ นี่ได้แล้วแหละน้ำมันแห้งแล้วตอนนี้น้ำนี่คั่วไปคั่วมาเรียบร้อยแล้วแห้งแล้วได้ละอีกจักหน่อยหนึงก็ปิดเนาะปิดหม้อเด้
รียบร้อยปิดหม้อเรียบร้อยแล้วเด้อปิดซะเนาะนี่เห็นบ่เป็นแบบนี้เลยนี่ติดเด้บ่แห้งแล้วติดหม้อแต่ว่าอันนี้เป็นกระทะเทฟลอนดอกเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปเทใส่ซ้ำหลังจากเราปิดเตาเราแล้วนะไปเทใส่ซ้ำแล้วก็ไปเฮ็ดให้มันเป็นเส้นๆนั่นแหละไปยุงๆให้มันเย็นมาแล้วใส่ซ้ำแล้วมาฟัดมัน แบบนี้เลยเนาะแบบนี้เลยมาแล้วก็มายุงเอาไม้ถูมายุงให้มันเป็นเส้นพี่น้องบ่ให้มันติดกันหรือว่าพักให้มันเย็นก็เฮ็ดยุงก็ได้นี่นะคือข้าพเจ้านี่จะมักให้มันเย็นแล้วจังมาเฮ็ดก็ได้เนาะจีกมันออกจากกันให้มันเป็นเส้นของไผของเรานั่นแหละมันติดกันเด้ผู้ลางคนก็เฮ็ดตอนร้อนเนาะแล้วก็เปิดพัดลมใส่ก็ได้ได้คือกันหลังจากจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งใส่หอมแบบนี้เลยเนาะใส่หอมบัวหอมป้อมหอมลาบกับกินเนาะเอาผักสลัดผักอีเลิศมาพันเนาะผักนางเลิศหั่นน่ะใบชะพูมากินกับหรือว่ามีถั่วงอกใส่ก็ได้เนาะถั่วงอกใส่ก็ดีแล้วก็ต้มเลือดเนาะตอนเลือดหั่นน่ะเนาะมาซอยๆใส่ก็ดีกินกับแซ่บจืนมักเผ็ดแห้งกินกับก็แห้งแซ่บเด้อพี่น้องเด้อไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อขอบใจหลายๆเด้อที่มาเบิ่งแต่ต้นจนจบเด้อนี่แหละเนาะสูตรครัวมีเนาะลองไปเฮ็ดกินเนาะคันว่ามักเนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์ให้แน่กดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe ติดตามแน่เด้อเนาะเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะให้ผู้เฮ็ดคลิปนี่เนาะมีกำลังใจในการสร้างคลิปเนาะออกมาเรื่อยๆเนาะแบ่งปันแชร์ไปนี่แหละเนาะวันนี้ก็ขอบมกขอบใจทุกท่านที่มาเบิ่งมาชมเนาะวิธีการคั่วมีเสียงขวงของข้าพเจ้าเนาะไปละพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย